โดนปลูกฝังมาว่าถ้าเรากินนมเยอะๆเนี่ยจะทำให้กระดูกแข็งแรงแต่ว่าถ้าเรากินแคลเซียมมากเกินไปก็สามารถทำให้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรากินแคลเซียมเข้าไปมันก็ไปเกาะที่กระดูกสันหลังข้อเข่ามันจะทำให้แคลเซียมไปสะสมในส่วนต่างๆอุดตันในหลอดเลือดผนังเส้นเลือดสะสมที่ไตทำให้เกิดเป็นนิ่วถ้าอยากจะเสริมแคลเซียมต่างๆอาจจะต้องระวังนะครับอายุ30ก็เริ่มเข่าก๊อกแก๊กอายุยิ่งมากขึ้นก็ยิ่งปวดกว่าเดิม 30% ของคนอายุ35ปีเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมปัจจุบันเนี่ยเราพบโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้หมอนรองกระดูกของเราเสื่อมได้เร็วมากขึ้นนั่นก็คือคนไข้เนี่ยอยู่คนเดียวจะสามารถเพิ่มอัตราการเสียชีวิตได้ถึง 14% อยู่กับหลานแต่ไม่ได้อยู่กับลูกน้อยใจคือลูกอยู่ต่างจังหวัด1ท่านแล้วก็อีกคนเนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศแต่ไม่ค่อยโทรหาเลยคุณลุงน่ะดูปกติหมดเลยนะเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่สุดท้ายก็คิดสั้นคาดการณ์ว่าปี 2030 ทุกชั่วโมงจะมีผู้สูงอายุ7คนที่ล้มและเสียชีวิตยายที่ล้มแล้วนอนติดเตียงคุณลุงที่ล้มแล้วสะโพกหักแล้วเดินไม่ได้อีกควรบำรุงร่างกายยังไงถึงล้มก็ยังรอดสิ่งที่สำคัญก็คือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six อยู่กับหมอเอมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันในวันนี้นะคะประเทศไทยของเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์โดยคิดเป็นอัตราส่วนเท่ากับ 20% มีผู้สูงอายุมากกว่า60ปีเนี่ยมากถึง13ล้านคนอายุมากกว่า65ปีมากถึง 8.9 ล้านคนแล้วเราคิดว่าภายในปี 2583 จะมีผู้สูงอายุมากถึง18ล้านคนฉะนั้นคนก็เลยมักสงสัยว่าถ้าเราจะชะลอเนี่ยการเป็นโรคจะชะลอได้ไหมซึ่งเราก็สามารถชะลอได้เพื่อที่จะสามารถปลอดโรคและที่หมออยากทำ EP นี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะดูแลคุณพ่อและคุณแม่หรือใครก็ตามที่อายุเลข5เลข6นะคะว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองยังไงให้แข็งแรงและปลอดโรคหรือว่าถ้าเป็นโรคแล้วเนี่ยจะสามารถรักษาหายได้และสุขภาพแข็งแรงวันนี้หมอเลยเรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวอาจารย์บอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอเอมมี่สวัสดีค่ะอาจารย์บอมเดินทางมาไกลมากเลยนะคะวันนี้ครับรบกวนอาจารย์บอมช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะได้ครับสวัสดีครับชื่อนายแพทย์พัฒนาตาแสนนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวและแพทย์ที่มีประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยด้านชะลอวัยครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่จังหวัดลำปางครับแล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกเวชกรรมนายแพทย์พัฒนาอยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางครับวันนี้นะคะจริงๆก็ขอบคุณอาจารย์บอมมากเลยนะคะที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลเนาะยินดีครับอาจารย์บอมพอจำได้ไหมคะว่าตอนเราอายุแบบสัก18-19ช่วงมหาลัยเนี่ยเราคิดว่าอายุ30ค่อนข้างแก่ถูกไหมแต่ปัจจุบันเราเนี่ยพวกเรา30กันแล้วนะใช่แบบเวลาแบบผ่านไปเร็วมากคราวนี้ก็เลยบอกว่าแล้วก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อแม่เนี่ย60-70แล้วอย่างเงี้ยก็บอกว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพมากมายคราวนี้ค่ะหลายคนก็เลยคิดว่าถ้าเราแก่ตัวไปเนี่ยก็ต้องป่วยเป็นปกติแต่จริงๆแล้วเราสามารถแก่โดยที่ไม่ป่วยได้ไหมคะอาจารย์ได้ครับจริงๆหมอมีวิธีนะครับทำยังไงอะคะอาจารย์จริงๆในมุมมองของหมอนะครับหมอว่าปัจจัยที่ทำให้เราตายก่อนแก่ส่วนใหญ่มันมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับคุณหมอค่ะถ้าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงมากๆเช่นเรากินเหล้าสูบบุหรี่ทานอาหารไม่มีประโยชน์ไม่ออกกำลังกายนอนดึกนะครับนะมีความเครียดเยอะๆเหล่านี้ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นโรคต่างๆตามมามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังเนาะเบาหวานความดันไขมันรวมถึงโรคมะเร็งด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือการที่เราไม่เคยตรวจสุขภาพเลยตรวจสุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันอาจจะทำให้เราพลาดการวินิจฉัยโรคแล้วก็อาจจะทำให้รักษาไม่ทันท่วงทีส่วนปัจจัยอื่นๆก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุใช่ไหมที่เราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันใช่ไหมครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตายก่อนแก่ได้หมดเลยครับวิธีการป้องกันสั้นๆเนี่ยทำยังไงได้บ้างจริงๆก็คือควรจะปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมและถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นอาจจะต้องแบ่งเวลาออกกำลังบ้างทานอาหารก็ต้องเนาะกินให้มันแบบนะถูกสุขลักษณะอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเรื่องของการปรับพฤติกรรมพักผ่อนนอนหลับอะไรเงี้ยมันมีผลต่อร่างกายโดยรวมหมดเลยนะรวมถึงการหลั่งฮอร์โมนรวมถึงเรื่องของอะไรต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยปรับพฤติกรรมเราก่อนอันดับแรกเลยแต่ปรับพฤติกรรมมันยากนะอาจารย์มันยากแต่มันสำคัญและจำเป็นครับแล้วถ้าอย่างเงี้ยเวลามันปรับแล้วมันจะยากอาจารย์จะบอกคนไข้ยังไงว่ามันต้องปรับนะแล้วถ้ามันทำไม่ได้มันควรจะมีทริคยังไงให้เขาทำให้ได้จริงๆเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่า
มันจะเกิดอะไรและมันมีความสำคัญอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้เขาไม่ได้เห็นถึงความสำคัญหรือว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็จะแบบมีการต่อต้านคุณหมอเอมมี่ขนาดเรายังทำยากเลย จะให้เราคุมอาหารการกินต่างๆเนี่ยใช่ไหมว่าอยากกินหวานอยากกินนู่นอยากกินนี่มันทำยากไหมทำยากแต่ถ้าเขารู้ว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อจากนี้แล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตของเขาที่เหลือยังไงอะไรเงี้ยอันนี้หมอว่าจุดสำคัญคือตรงนี้เลยก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วเราควรจะคุยกับให้คนไข้เข้าใจถูกไหมคะพอเขาเข้าใจแล้วยอมรับเขาน่าจะทำตามถูกต้องฮะถูกต้องให้เขาเห็นความสำคัญของปัญหาก่อนคุณหมอเอมมี่พอจะรู้ไหมว่าคนเราเนี่ยนะจะมีความสุขมากที่สุดช่วงอายุประมาณสักเท่าไหร่ไม่ใช่ช่วงเด็กๆอะคะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมีความสุขมากที่สุดในช่วงวัยสูงอายุก็คือสูงวัยนี่นะคะใช่ประมาณ70ปีจริงๆมันมีงานวิจัยของทางยุโรปเขาได้รีพอร์ตมาบอกว่าความสุขของคนเราเนี่ยคุณหมอเอมมี่มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามช่วงอายุของคนเรานะปรับไปพออายุเราประมาณ9ปีถึง22ปีเนี่ยเราจะเริ่มมีความคิดด้านลบมากขึ้นหรือพวก negative thinking มากขึ้นใช่ไหมแต่ว่าพอแก่ไปเรื่อยๆน่ะความคิดด้านลบเหล่านี้มันจะค่อยๆเบาบางลดลงจะเห็นว่าวัยประมาณ 60-70 เนี่ยจะเป็นวัยที่นะจะเริ่มมีความเสถียรเรื่องของความรู้สึกความคิดต่างๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าวัยนี้คือเรื่องของการเงินก็โอเคแล้วหน้าที่การงานต่างๆความรับผิดชอบก็น้อยลงส่วนใหญ่เป็นวัยเกษียณใช่ไหมครับใช่หรือว่าลูกหลานก็โตหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์ถูกต้องแต่ว่านะถ้าตัดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บออกไปนะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราน่ะเตรียมร่างกายของเราอ่ะก่อนที่จะถึงวัยนี้ยังไงด้วยนะคุณหมอเอมมี่ไม่ใช่ว่าทุกคนมาถึงวัย60-70แล้วโอ้ยแฮปปี้เอนดิ้งกันทุกคนใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องมาเตรียมร่างกายก่อนเตรียมตัวเองก่อนค่ะเพราะว่าที่สงสัยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติแล้วบางทีคน60-70อาจารย์มันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบเช่นเหมือนกับว่าแบบเมนโพสใช่ไหมคะหมดประจำเดือนเงี้ยแบบว่าอารมณ์ขึ้นลงนอนไม่หลับบ้างกระดูกพรุนบ้างก็เลยสงสัยว่ามันมีความสูงขนาดนั้นใช่ค่ะจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องสุขภาพของวัยสูงวัยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของอิโมชันนอลอีกฮะเรื่องจิตใจด้วยจริงๆแล้วคือเวลาเราดูคนสูงอายุสูงวัยเนี่ยเราก็จะดูเป็นภาพรวมดูโรคดูสุขภาพแล้วก็ดูทางด้านจิตใจดูหลายๆอย่างร่วมกันดังนั้นคนหนึ่งจะแฮปปี้ได้มันก็ต้องมีหลายองค์ประกอบไม่ใช่แบบมีแค่สุขภาพที่ดีแต่ว่าความเครียดเต็มเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็เหมือนกับว่าบางคนบอกว่ามีแต่เงินเนาะอาจารย์แต่ว่าแบบว่าไม่แฮปปี้แต่ร่างกายไม่ได้เลยก็ไม่ได้ถูกต้องครับคุณหมอเอมี่คราวนี้ค่ะอาจารย์ก็คือในผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยจิตใจไหวอะค่ะแต่ว่าร่างกายไม่ไหวเนาะเพราะว่าจะเป็นว่าเรื่องของวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ก็ดีการกินก็ดีนะคะหรือว่าเดี๋ยวนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะแบบว่ารถเยอะทำให้เดินไม่ค่อยแบบไม่ได้เดินเยอะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็เลยทำให้เหมือนกับสุขภาพแย่ลงนะคะเป็นโรค NCD เนาะหรือว่าโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นได้ง่ายในเมืองไทยเนี่ยเราเจอว่าไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจเนี่ยเป็นได้เยอะมากหรือแม้กระทั่งโรคกระดูกต่างๆแต่ว่ามันอาจจะมีอาการที่บอกมาก่อนล่วงหน้าเช่นอาจจะเริ่มต้นเป็นจากว่าโรคความดันโรคเบาหวานโรคอ้วนเฉยๆคราวนี้เราสามารถจะป้องกันตัวเองได้ยังไงเพื่อไม่ให้เป็นโรคร้ายได้ต่อไปก็เลยมีคำถามยอดฮิตว่าถ้ากินยาไปตลอดชีวิตอาจารย์จะอันตรายไหมคะเรามาพูดถึงโรคที่เราเจอบ่อยๆก็คือกลุ่มโรค chronic disease ใช่ไหมฮะโรคเบาหวานความดันไขมันซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติใช่ไหมคุณหมอเอมมี่เพราะว่าทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิตเดี๋ยวหมอขอยกตัวอย่างหนึ่งโรคแล้วกันอย่างเช่นโรคเบาหวานนะโรคเบาหวานทุกคนก็รู้อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมฮะซึ่งสาเหตุของโรคเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่มีการเสื่อมของเซลล์ตับอ่อนซึ่งตับอ่อนทำหน้าที่ในการหลั่งฮอร์โมนในการควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคนที่เป็นโรคเบาหวานส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะดื้อฮอร์โมนที่หลั่งออกมาก็คือฮอร์โมนอินซูลินใช่ไหมครับนะก็จะทำให้การควบคุมน้ำตาลในเลือดของเรามีปัญหานะร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานสำหรับวิธีการดูแลตัวเองการรักษาส่วนใหญ่ก็มีเรื่องของการทานยาใช่ไหมคุณหมอมีเพื่อมาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะไม่แพ้ไปกว่าการทานยาก็คือในเรื่องของการควบคุมการกินหรือว่าควบคุมเรื่องของการทานน้ำตาลตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะคุณหมอเอมี่เขาแนะนำว่าคนเราเนี่ยไม่ควรทานน้ำตาลเกินวันละ6ช้อนชาแต่ว่าคุณหมอ6ช้อนชาใช่น้อยมากเลยนะรู้ไหมคะว่าคนไทยบริโภคน้ำตาลสูงวันเฉลี่ยวันละเท่าไหร่
โอ้น่าจะเยอะอาจารย์ ลองทายตัวเลขดูหน่อยได้ไหมฮะ10 ช้อนไหมอาจารย์25 ช้อนชา25 ช้อนชาสูงมากใช่เป็นปริมาณที่เยอะมากและอันตรายต่อร่างกายมากๆดังนั้นเนี่ยนะก็ถ้าใครเป็นเบาหวานก็ควรจะมาปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารยังไงก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงพวกแป้งน้ำหวานน้ำตาลเบเกอรี่เนาะของที่เราโปรดใช่ข้าวผัดสีอย่างทางเหนือเองอ่ะก็จะต้องระวังข้าวเหนียวข้าวนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าอยากกินแป้งจริงๆในกลุ่มของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยหมอแนะนำให้กินเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นเผือกมันข้าวกล้องอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันมีทริคสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วอยากคุมน้ำตาลได้ดีหมอแนะนำว่าหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะอย่าเพิ่งไปนอนเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ไปเดินออกกำลังก่อนสักประมาณ 10-15 นาทีเพราะว่ามันจะทำให้พวกกล้ามเนื้อหรือเซลล์ในร่างกายเนี่ยนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้การคุมน้ำตาลในเลือดของเราดีขึ้นก็หมายถึงว่าถ้าเรากินแล้วอย่านั่งเฉยๆนะขยับตัวนิดนึงใช่อันนี้เป็นทริคเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันเกินไปว่ามันสาเหตุมันมาจากการที่มีการเสื่อมของเซลล์ตับอ่อนใช่ไหมคะจริงๆมันมีวิธีการที่จะช่วยทำให้ตับอ่อนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วพักการทำงานของเซลล์ตับอ่อนมันทำยังไงอะคะอาจารย์นั่นก็คือการทำ IF การทำ intermittent fasting ใช่แล้วครับก็คือการจำกัดชั่วโมงการรับประทานอาหารและจำกัดชั่วโมงการอดมื้ออาหารซึ่ง IF ที่เรานิยมกันมากๆก็คือ 16/8 ก็คือทาน 8 แล้วก็อด 16 แต่ปัญหาของคนที่เป็นเบาหวานก็คือมันทำได้ยากช่วงแรกๆในการทำ IF เพราะว่าร่างกายมันอาจจะมีอาการห่วยน้ำตาลหิวน้ำตาลใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยครับหมอแนะนำว่าถ้าอยากเริ่มทำก็ค่อยๆปรับอาจจะเป็น 12/2 ก่อนก็ได้คุณหมอเอมมี่เช่นทาน12อด12แล้วพอร่างกายเราชินมากขึ้นหรือว่าปรับตัวได้ดีมากขึ้นก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนชั่วโมงการอดมื้ออาหารก็หมายถึงว่าช่วงแรกเลยถ้าสมมติว่าเราอาจจะยังไม่เก่งเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะกินง่ายๆก็คืออาจจะกิน8 โมงเช้าไม่เกิน2 ทุ่มถูกไหมคะแล้วหลังจาก2 ทุ่มก็คือหยุดกินเลยแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆบอกว่าจาก8 โมงถึง6 โมงนะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าร่างกายมันเนาะคนเป็นเบาหวานอาการแบบเนาะใจสั่นน้ำตาลต่ำอะไรอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นได้บ่อยอยู่แล้วครับแล้วก็มันมีวิธีอีกอันนึงคือที่ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนในการเป็นโรคเบาหวานก็คืออาจจะเสริมกลุ่มวิตามินในกลุ่มวิตามิน B1 B6 อะไรอย่างเงี้ยจะช่วยในเรื่องลดภาวะในเรื่องของชาปลายมือปลายเท้าเพราะว่าเบาหวานทำลายเส้นประสาทได้ส่วนคำถามที่คุณหมอเอมี่บอกว่าทานยาไปตลอดชีวิตแล้วมันจะอันตรายไหมอันตรายแน่นอนถ้าเรากินยาไม่ตามคำแนะนำของแพทย์ครับคุณหมออย่างเช่นหยุดยาเองทานบ้างไม่ทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อันตรายแน่นอนเพราะจริงๆแล้วการกินยาในกลุ่มของโรคเรื้อรังเนี่ยมันได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดภาวะแทรกซ้อนเราลดเรื่องของ progression ของการเป็นโรคด้วยดังนั้นถ้าเราทานยาตามคำแนะนำของหมอยังไงก็ได้ประโยชน์มากกว่าการเกิดโทษแน่ๆครับคุณหมอคือจริงๆแล้วค่ะอาจารย์ถ้าคืออย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าตรวจที่โรงพยาบาลค่ะอาจารย์ประเด็นสำคัญคือบางทีคนไข้ไม่มาเจอเราแล้วอาจารย์ญาติมาแทนแล้วก็บอกว่ามาถึงปุ๊บก็ซื้อยาตามแพทย์แต่ประเด็นคือเราไม่ได้เจอคนไข้ไงอาจารย์เราก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนไข้เป็นยังไงบ้างใช่จริงๆสำคัญนะก็คือจริงๆตัวคนไข้เองควรจะมาติดตามแล้วก็ประเมินในเรื่องของการรักษาโรคของตัวเองว่าตอนนี้เราทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็ภาวะต่างๆมันเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นหรือยังเพราะว่าถ้าเราจะมาป้องกันภายหลังเนี่ยมันอาจจะไม่ทันบางทีบางคนเป็นไตวายไปแล้วอย่างเงี้ยครับนะเป็นเบาหวานแล้วเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับนะเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันป้องกันโรคแทรกซ้อนมันทำได้ยากเนาะดังนั้นเนี่ยป้องกันตัวโรคคุมโรคให้ดีมันก็จะได้ประโยชน์มากกว่าครับคือผู้สรุปง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากินยาก็อาจจะอันตรายแต่ถ้าอยู่ในการคำแนะนำของแพทย์แล้วก็อย่างใกล้ชิดก็คือโอเคใช่ไหมคะใช่ถ้าอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็ปลอดภัยกว่าอยู่แล้วบางคนก็คิดว่าแบบโอ้ยกินยาเยอะเบื่อมากเลยเนาะกลุ่ม NCD หลายๆคนก็จะมีปัญหาตรงนี้แบบว่าเบื่อมากเลยแล้วก็ชอบมาแบบว่าถ้ากินเยอะเดี๋ยวไตวายแน่เลยไตเสื่อมแน่เลยบางที
ถ้าไม่กินอ่ะแต่จะเสื่อมยิ่งกว่าเดิมใช่ ก็เลยจำเป็นต้องกินใช่กินไปก่อนค่ะแต่ว่าก็เห็นคนไข้หลายคนอาจารย์ที่แบบว่าพอกินไปสักพักแล้วเนี่ยแล้วเขาเป็นคนมีวินัยสูงเนาะอาจารย์คือสามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์การกินของตัวเองได้ก็สามารถลดยาได้เหมือนกันถูกไหมคะใช่จริงๆแล้วมันก็คือต้องทำควบคู่กันไปทั้งเรื่องของการทานยาแล้วก็การปรับพฤติกรรมเนาะถ้าสามารถปรับพฤติกรรมได้ดีเช่นเราคุมอาหารออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องของน้ำตาลนะก็คุมได้ดีขึ้นต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะมาคุยกันปรึกษาคุยกันว่าเอ๊ะเราสามารถลดยาได้ไหมหรือหยุดยาได้ไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางเคสหมอก็อาจจะสามารถที่จะหยุดยาหรือว่าลดยาแต่เราต้องมาคุยกันก่อนนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยหยุดเองหรือปรับยาเองอันนี้อันตรายมากๆครับอาจารย์คะแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวเช่นโรคความดันสูงเป็นคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยค่ะอาจารย์แล้วเราตรวจสุขภาพแค่ประจำปีแค่นี้มันพอไหมคะอาจารย์ที่จะแบบว่าป้องกันไม่ให้เป็นโรครายอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามที่ดีมากนะครับคุณหมอมีจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจเช็คร่างกายมันเป็นเหมือนคล้ายๆการสกรีนนิ่งให้เราได้เห็นภาพรวมได้เห็นสุขภาพแบบภาพรวมแล้วก็วางแผนการรักษาแต่จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีก็คือในเรื่องของการติดตาม follow up เหมือนที่เราคุยกันซึ่งแต่ละคนไข้อาจจะมีการติดตาม follow up ที่แตกต่างกันไปนะอย่างเช่นคนไข้โรคเบาหวานถ้าเขาแบบคุมน้ำตาลไม่ดีน้ำตาลสูงมากๆเช่น200มิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องมีการติดตาม follow up ถี่นิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนให้เขาใช่ไหมครับอย่างนั้นอาจจะต้องนัดประมาณ 1-2 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเขาคุมได้ดีมากขึ้นไปปรับเรื่องอาหารการกินไปออกกำลังกายน้ำตาลลดลงอย่างเงี้ยอาจจะนัดห่างออกไปอาจจะเป็น 1-2 เดือนแต่ว่าบางคนถ้าคุมดีมากๆเลยก็อาจจะเป็น 3-6 เดือนดังนั้นจะเห็นว่าแค่ตรวจสุขภาพประจำปีอันนี้ก็คือก็มีประโยชน์แต่ว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการติดตามดูอาการแล้วก็ติดตามป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนครับผมก็แปลว่าจริงๆเราเนี่ยต้องทำทั้ง2อย่างคู่กันใช่ไหมอาจารย์ต้องทำคู่กันครับผมประจำปีก็ต้องตรวจเพราะว่าเผื่อมันจะมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่ๆแล้วยังไม่เจอใช่ที่เรายังไม่รู้กับว่าการติดตามหรือ follow up นี่ก็จะเป็นเหมือนกันเพื่อจะรู้ว่าคุณมีวินัยแค่ไหนคุณสามารถปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้ไหมใช่ไหมคะสำคัญมากๆครับคุณหมอเอมี่ทีนี้เรามาเจาะปัญหาเรื่องโรคร้ายดีกว่าในรายการ Dr. Talk อะค่ะเราก็เคยทำเกี่ยวกับโรคมะเร็งโรคทางปอดนะคะหรือโรคทางสมองไปแล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยอยากพูดเกี่ยวกับโรคกระดูกนิดนึงค่ะอาจารย์เพราะว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยหรือว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นได้ค่อนข้างเยอะมากเลยในผู้สูงวัยนะคะก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าการที่เราจะสามารถป้องกันนะคะหรือว่าดูแลตัวเองเนี่ยจากโรคพวกนี้ค่ะสามารถดูแลอะไรยังไงได้บ้างคะอาจารย์ได้เลยครับก็ก่อนที่จะมาพูดถึงประเด็นนั้นหมอขอปูพื้นฐานเรื่องของตัวของกระดูกก่อนแล้วก็ข้อก่อนละกันนะครับนะกระดูกของเราเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่2ส่วนหลักๆนะครับคุณหมอเอมี่ก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นโปรตีนส่วนนี้ก็จะเป็นกลุ่มของคอลลาเจนครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นแร่ธาตุที่เรียกว่าแคลเซียมใช่ไหมฮะก็เรารู้อยู่แล้วว่าแคลเซียมเป็นองค์ประกอบของกระดูกและฟันใช่ไหมฮะในเรื่องของกระดูกของเราเนี่ยปกติมันก็จะมีในเรื่องของการทำลายเนื้อกระดูกแล้วก็สร้างเนื้อกระดูกอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันจะอยู่ในภาวะที่สมดุลกันครับคุณหมอเอมี่นะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเรื่องของการทำลายนะครับนะเนื้อกระดูกที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การสร้างมวลกระดูกที่ลดน้อยลงมันก็จะทำให้เกิดเป็นโรคที่เราเรียกว่าโรคกระดูกพรุนหรือ osteoporosis ส่วนใหญ่ก็เกิดในคู่สูงอายุใช่ไหมครับนะหญิงวัยหมดประจำเดือนนะคนที่ทานอาหารที่ทำลายมวลกระดูกเช่นชากาแฟนะครับรวมถึงคนที่เป็นคนไข้ติดเตียงที่ไม่ได้ออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเกิดภาวะกระดูกพรุนจากการไม่ได้ใช้งานนะจะเห็นว่าพอเราเป็นกระดูกพรุนก็จะเสี่ยงในเรื่องของกระดูกเปราะแตกหักง่ายและอีกอันนึงก็คือประเด็นในเรื่องของข้อเสื่อมจะแตกต่างกันไปนิดนึงข้อเสื่อมเนี่ยมันเป็นการเสื่อมของกระดูกข้อต่อเป็นกระดูกอ่อนเป็นพวกคอลลาเจนที่ลดน้อยลงรวมถึงน้ำไขข้อพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับอายุที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละคุณหมอเอมี่แล้วก็อีกเรื่องก็คือในเรื่องของการใช้งานทำงานหนักนะทำงานหนักยกของหนักอุบัติเหตุน้ำหนักเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงการเป็นโรคที่ทำลายผิวข้อเช่นกลุ่มของ metabolic disease เช่นโรคเกาต์นะ inflammatory disease เช่นโรครูมาตอยด์ใช่ไหมพวกนี้เร่งความเสื่อมของข้อได้หมดเลยจะเห็นว่าโรคกระดูกพรุนกับโรคข้อเสื่อมมันก็จะมีความต่างกันนิดนึงในประเด็นนี้ครับผมก็แปลว่าโรคกระดูกพรุนส่วนใหญ่ก็คือจะพบในคนสูงวัยมากกว่าเนาะอาจารย์เนาะกระดูกมันลดลงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องข้อเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องสูงวัยก็ได้อายุน้อยๆก็เป็นได้เหมือนกันถ้าเราทำงาน
หนักนะครับหรือว่าเราน้ำหนักเยอะเกินไปข้อเข่ารับน้ำหนักไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เร่งความเสื่อมได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าเห็นบางคนที่ถ้าเจอบ่อยๆค่ะอาจารย์ก็คือเป็นพวกนักกีฬาใช่ ที่แบบว่าข้อเข่าไปละอะไรเงี้ยพังไปละใช่ออกกำลังกายหนักหรือว่าไปเกิด injury หรือว่าการบาดเจ็บของอวัยวะรอบๆเข่าอะไรเงี้ยก็เร่งความเสื่อมได้เหมือนกันคราวนี้เมื่อกี้ที่เราพูดถึงโรคกระดูกพรุนค่ะอาจารย์ก็เจอว่าผู้หญิงอะค่ะส่วนใหญ่ถ้าหมดประจำเดือนแล้วเนี่ย1 ใน 3หรือ30กว่า%เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนได้แต่ผู้ชายกลับกันเป็นแค่1 ใน 10เองฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเราหมดประจำเดือนเนี่ยนอกจากผิวหนังที่มันเหี่ยวไม่เต่งตึงแล้วคอลลาเจนหายไปแล้วเนี่ยกระดูกก็ยังพรุนอีกด้วยคราวนี้เราจะมีสามารถในการป้องกันหรือว่ารักษาของหญิงวัยหมดประจำเดือนยังไงได้บ้างอะค่ะแน่นอนครับคุณหมอเอมมี่ผู้สูงอายุทุกคนมีความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนแต่ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะครับมีความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสูงถึง4เท่าเมื่อเทียบกับผู้ชายวัยเดียวกันซึ่งสาเหตุก็เกิดมาจากการลดลงของฮอร์โมนตัวหนึ่งหลังวัยหมดประจำเดือนก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับพอเราหมดประจำเดือนปุ๊บนะฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหลั่งออกมาน้อยลงซึ่งจริงๆแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนที่ช่วยปกป้องมวลกระดูกของเราพอเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะครับนะมันก็จะมีเรื่องของการสร้างเนื้อกระดูกมวลกระดูกที่ลดน้อยลงแล้วก็มีการทำลายมวลกระดูกที่เพิ่มขึ้นดังนั้นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนจึงมีความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนสูงแล้วก็โอกาสที่จะเกิดเรื่องของกระดูกแตกหักง่ายเนี่ยก็จะสูงเช่นเดียวกันครับผมคราวนี้ค่ะอาจารย์เชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็โดนปลูกฝังมาว่าถ้าเรากินนมเยอะๆเนี่ยจะทำให้กระดูกแข็งแรงแม่ชอบบอกเสมอว่าถ้าเรากินนมตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วกินมากเพราะจะทำให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงเนาะแต่ว่าถ้าเรากินแคลเซียมมากเกินไปก็สามารถทำให้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้คราวนี้ก็เลยอยากถามหมอบอมนิดนึงอะค่ะว่าถ้าเราเนี่ยกินอาหารแบบไหนถึงจะทำให้แบบแคลเซียมมันดูดซึมได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะเป็นประเด็นที่สำคัญมากคุณหมอเอมี่เพราะว่าการรับประทานแคลเซียมมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ควรระวังนะครับแล้วก็มีหลายคนยังเข้าใจในเรื่องของการรับประทานแคลเซียมที่ไม่ถูกต้องหมอจะพูดอย่างนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยแคลเซียมมันไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ในร่างกายของเราส่วนใหญ่จะได้รับจากการทานอาหารใช่ไหมครับแล้วก็ปริมาณแคลเซียมที่เราต้องบริโภคแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปนะอย่างเช่นวัยเด็กวัยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องการแคลเซียมประมาณสัก800 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันครับในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะต้องการเพิ่มมากขึ้นนิดหน่อยก็อาจจะประมาณ 1,000 ถึง 1,200 มิลลิกรัมแต่ว่าปริมาณแคลเซียมที่บริโภคก็ไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเพราะว่าถ้ามันบริโภคมากจนเกินไปนะมันก็อาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายใช่ไหมครับส่วนเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมเนี่ยมันก็จะต้องอาศัยกลุ่มของวิตามินอื่นๆช่วยนะครับเช่นกลุ่มของวิตามินดีโดยเฉพาะ D3 ที่เราได้จากแสงแดดใช่ไหมครับตัวนี้จะช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่จากในลำไส้สู่ในกระแสเลือดเข้าสู่กระแสเลือดของเรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือตัววิตามิน K2 ตัวนี้เนี่ยจะช่วยพาแคลเซียมไปสะสมให้ถูกที่ถูกทางก็คือไปสะสมที่กระดูกของเราครับดังนั้นคำถามที่คุณหมอถามว่าถ้าเรารับประทานแคลเซียมมากจนเกินไปจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าปริมาณที่มากจนเกินไปเกินความต้องการของร่างกายเนี่ยมันจะทำให้แคลเซียมไปสะสมในส่วนต่างๆเช่นไปอุดตันในหลอดเลือดใช่ไหมครับผนังเส้นเลือดนะครับไปสะสมที่ไตทำให้เกิดเป็นนิ่วนะครับไปแย่งการดูดซึมของแร่ธาตุอื่นๆเช่นเหล็กแมกนีเซียมสังกะสีนะครับดังนั้นหมอแนะนำว่าเราควรกินแคลเซียมให้เหมาะสมแล้วก็ถ้าอยากจะเสริมแคลเซียมต่างๆบางทีก็อาจจะต้องระวังนะครับอาจจะต้องขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าจริงๆแคลเซียมมันมีหลายฟอร์มใช่ไหมคุณแม่ใช่บางชนิดอาจจะต้องกินพร้อมมื้ออาหารอาศัยกรดในทางเดินอาหารในการดูดซึมเช่นกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนตใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ระคายเคืองทางเดินอาหารด้วยกินแล้วท้องผูกใช่ไหมครับบางคนกินแล้วโอ๊ยอืดท้องจังเลยท้องผูกใช่ไหมฮะบางชนิดก็แบบดูดซึมได้ดีมากไม่รู้ว่าคุณหมอพอจะทราบฟอร์มนี้ไหมก็คือตัวของแคลเซียมแอลทริโอเนตตัวนี้คือไม่ระคายเคืองทางเดินอาหารแล้วก็กินพร้อมกินเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องกินพร้อมมื้ออาหารนะครับดังนั้นจะกินแคลเซียมยังไงให้ปลอดภัยก็แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่แบบมีความรู้นิดนึงบางคนก็อยากกินแต่ว่ากินเกิน
เยอะเกินก็อันตรายใช่ไหมฮะสุดท้ายกลายเป็นโรคหัวใจมีปัญหาใช่นะคะเป็นนิ่วขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับคราวนี้ค่ะอาจารย์เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดก็ดีมากเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากินแคลเซียมเข้าไปแล้วก็อยากจะให้มันเข้าถึงกระดูกเนี่ยจริงๆก็ต้องใช้วิตามิน D3 ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีตัวอื่นๆมากมายเข้าไปคราวนี้ก็อยากพูดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญค่ะอาจารย์ก็คือตัวฟอสฟอรัสเนาะเพราะว่าถ้าเราดูจากโครงสร้างของกระดูกจริงๆแล้วค่ะแคลเซียมก็เป็นหนึ่งในประกอบที่สำคัญแต่ฟอสฟอรัสเนี่ยมีถึงในกระดูกถึง 85% เหมือนกันที่เป็นโครงสร้างนะคะแต่ว่าประเด็นคือฟอสฟอรัสเนี่ยค่ะมันก็จะมีปัญหาในหนึ่งว่าปัจจุบันนี้อาหารที่เรากินนะคะมันอาจจะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่ไม่เพียงพอแล้วนอกจากไม่เพียงพอแล้วเนี่ยการที่เราจะกินฟอสฟอรัสเข้าไปอะค่ะมันยังต้องใช้แร่ธาตุอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นสังกะสีคอปเปอร์หรือโบรอนเนี่ยค่ะที่ถ้าเราไม่ได้จากพวกอาหารทั่วไปเนี่ยก็จะทำให้ดูดซึมเข้าไปร่างกายไม่ได้แล้วพอมันเข้าไปไม่ได้กินแคลเซียมก็เลยเหมือนจะเกินก็เลยจะไปแบบว่าสะสมต่างๆในหลอดเลือดก็เลยแค่อยากจะบอกว่าการที่คุณจะกินอย่างนึงเพื่อทำให้กระดูกแข็งแรงเนี่ยอาจต้องใช้องค์ประกอบมากกว่าแคลเซียมแค่ตัวเดียวถูกต้องไม่สามารถกินอย่างใดอย่างหนึ่งได้ต้องร่วมกันในผู้สูงอายุที่อายุ65ปีขึ้นไป4ใน10คนภายในระยะเวลา1ปีมีโอกาสล้มหรือคิดว่าเป็น 40% ของประชากรอันนี้เป็นสถิติโลกแต่ถ้าในประเทศอเมริกาก็พบเจอว่าการที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะล้มและเสียชีวิตเนี่ยสูงมากๆและในปี 2030 ทุกชั่วโมงจะมีผู้สูงอายุ7คนที่ล้มและเสียชีวิตการหกล้มในผู้สูงอายุเป็นอะไรที่อันตรายมากๆหลายคนคงเคยเห็นยายที่ล้มแล้วนอนติดเตียงคุณลุงที่ล้มแล้วสะโพกหักแล้วเดินไม่ได้อีกควรบำรุงร่างกายยังไงให้กระดูกแข็งแรงถึงล้มก็ยังรอดคุณหมอเอมมี่รู้ไหมคะว่า8ใน10ของผู้สูงอายุที่มาพบแพทย์ได้เรื่องอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลน่ะส่วนใหญ่จะมาได้เรื่องของอาการลื่นล้มก้นกระแทกเนี่ยแหละครับนะแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของกระดูกหักคุณหมอรู้ไหมคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยกระดูกบริเวณไหนของผู้สูงอายุที่ชอบหักบ่อยๆมากๆเลยอย่างเงี้ยอยากให้คุณหมอลองสะโพกไหมจานใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณสะโพกแล้วก็กระดูกต้นขาซึ่งเป็นกระดูกที่ช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักในเรื่องของการทรงตัวส่วนในเรื่องของการรักษาส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะไม่ได้เลือกวิธีการผ่าตัดสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องของการเสียชีวิตสูงส่วนใหญ่ก็จะรักษาประคับประคองอาการเนาะให้ยาบรรเทาอาการปวดอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นนะสิ่งที่สำคัญว่าเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยไม่เกิดโรคกระดูกแตกหักง่ายก็คือเราก็ต้องมาดูแลตัวเองครับก็วิธีการก็คืออาจจะต้องรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนิดนึงเช่นดื่มนมเป็นประจำนะกินเต้าหู้กินถั่วปลาเล็กปลาน้อยผักใบเขียวนะครับรับประทานอาหารที่มีกลุ่มวิตามิน K2 เช่นไข่แดงชีสอาหารหมักดองเช่นนัตโตะกิมจิใช่ไหมฮะออกไปรับแสงแดดนิดนึงเพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินดีนะเพราะว่าวิตามินดีช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมใช่ไหมฮะแล้วก็หมั่นออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับคุมน้ำหนักอย่าให้เยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ให้น้อยไปใช่แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำลายมวลกระดูกครับเช่นชากาแฟแอลกอฮอล์ส่วนในเรื่องของการป้องกันการหกล้มมันก็จะมีวิธีการเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยจะชอบหกล้มในบ้านบริเวณที่ชอบหกล้มก็คือบริเวณห้องน้ำบันไดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยบริเวณในห้องน้ำก็ควรจะมีราวจับนะพื้นในห้องน้ำก็ควรจะใช้วัสดุกันลื่นนะบ้านก็ควรจะมีแสงสว่างให้เพียงพอนะครับแล้วก็อย่าวางของเกะกะเกินไปนะเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเนาะก็จะให้ดีเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ไม้ค้ำใช้ตัวค้ำยันอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเดินทรงตัวอะไรเงี้ยก็จะป้องกันในเรื่องของการหกล้มอุบัติเหตุแล้วก็กระดูกแตกหักครับในผู้สูงอายุก็แปลว่าจริงๆแล้วของผู้สูงอายุเนี่ยในเรื่องของกระดูกแตกหักหรือว่าหกล้มต่างๆเนี่ยการป้องกันก็ดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะใช่เราต้องป้องกันก่อนนะส่วนจะป้องกันยังไงก็คือเหมือนที่เรากล่าวไปเบื้องต้นก็คือต้องไปเสริมนู่นนี่นั่นเสริมวิตามินที่สำคัญต่อกระดูกทำให้มวลกระดูกแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับคราวนี้ค่ะอาจารย์เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคนสูงวัยกระดูกหักเนาะชอบหักตรงแบบว่ากระดูกสะโพกกับต้นขากระดูกหลักๆเนี่ยก็แปลว่าต้องมีท่าที่จะล้มแปลว่าถ้าบอกว่าถ้าเป็นกระดูกสะโพกนี่แปลว่าน่าอาจจะต้องแบบนั่งแล้วล้มลงไปเลยแบบว่าตึ้งก้นกระแทกปึ้งหลังอย่างเงี้ยหลังหงายหลังเป็นอย่างเงี้ยครับฉันก็แปลว่าถ้าเป็นก้นกระแทกเนี่ยก็ต้องมีราวจับนิดนึงเนาะอาจารย์เพื่อที่จะไม่ล้มแล้วปึ้งลงไปใช่ก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็อีกอันนึงที่เจอได้บ่อยอาจารย์ก็คือเรื่องกระดูกข้อมือแต่เฉพาะในผู้หญิงเนี่ยบางทีมันจะหักค่อนข้างง่ายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นล้มอย่างเงี้ยท่าประมาณนี้ก็คือยันศอกลงไปปึ้งอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ามันปึ๊กก็เลยแตกเงี้ยก็เลยคิดว่าอันนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีพวกวอล์กเกอร์ไหมหรือว่าพวกไม้เท้าไม้ที่ค้ำเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่าลื่นล้มแต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คงอย่างอาจารย์บอกก็คือ
พื้นห้องน้ำอาจจะต้องเปลี่ยนไปเลยหรือว่าอาจจะต้องมีวัสดุกันลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะทำให้เซฟกับผู้สูงอายุนิดนึงคราวนี้ก็เลยอยากพูดกับอาจารย์นิดนึงว่านอกจากพวกท่าทางต่างๆที่เราสามารถป้องกันได้แล้วอาจารย์ก็เลยสงสัยนิดนึงว่าเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยที่เราพูดมาว่าวิตามินดีK2 แมกนีเซียมอันนี้สำคัญเราพูดอาหารไปหมดแล้วว่าอะไรควรจะกินอะไรแล้วควรจะกินแต่ประเด็นคือผู้สูงอายุกินอาหารได้ค่อนข้างน้อยอาจารย์หรือว่าบอกว่าฟันเนี่ยเคี้ยวไม่ค่อยได้เนาะคราวนี้ก็เลยบอกว่ามันอาจจะมีอาหารบางอย่าง เช่นอาจจะเป็นอาหารเสริมที่เป็นรูปแบบน้ำของผู้สูงวัยหรือเป็นผงที่ชงเงี้ยค่ะกินปุ๊บก็อาจจะทำให้สารอาหารเหล่านั้นได้มากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องไปทำฟันก่อนเพื่อที่จะทำให้บอกว่ากินแล้วเคี้ยวได้เนาะแล้วก็อันนี้ก็สำคัญนะเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเรื่องฟันกับผู้สูงอายุเนี่ยเนาะบางคนกินไม่ได้มันก็เนาะขาดสารอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จากที่กล่าวมาทั้งหมดอะค่ะอาจารย์อีกเรื่องนึงที่อยากเสริมนิดนึงก็คือการออกกำลังกายเพราะอาจารย์บอกเองว่าที่สำคัญมากคือมันต้องมีกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกใช่ไหมคะที่จะบอกว่าทำให้บอกว่ากระดูกมันแข็งแรงขึ้นคือคุณต้องมีกล้ามเนื้อแต่คราวนี้ก็คือถ้ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะสร้างก็คือต้องมีโปรตีนถึงนะคะแล้วก็ต้องมีการออกกำลังกายแบบ weight bearing exercise หรือว่าต้องใช้น้ำหนักคราวนี้ก็เลยเขามีงานวิจัยว่าถ้าสมมติว่าอย่างนักเทนนิสค่ะอาจารย์ถ้าเขาใช้บอกว่ามือข้างที่เขาถนัดตีเทนนิสบ่อยๆก็แปลว่าใช้กำลังเยอะเนาะก็อีกข้างนึงเช่นอาจจะถนัดมือขวากับมือซ้ายถ้ามาเราเทียบกระดูกกันเนี่ยพบว่ามือที่ถนัดกว่าเนี่ยมีกระดูกเนี่ยใหญ่กว่า 15-20% เลยทีเดียวก็หมายความว่ามันสามารถเพิ่มมวลกระดูกได้จริงใช่ไหมคะก็แปลว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มมวลกระดูกได้ถ้าเราออกกำลังกายแบบใช้เหมือนกับว่าน้ำหนักตัวหรือว่าอาจจะมีการยกเวทนิดนึงแต่ว่าก็ต้องมีการผู้เชี่ยวชาญเนาะอาจารย์อาจต้องมีคนช่วยสอนนิดนึงว่าจะต้องแบบว่าออกกำลังกายยังไงให้แข็งแรงเพราะว่าสมมติว่าไม่รู้อย่างเงี้ยไปออกเลยก็คงแบบหลังดอกอะไรอย่างเงี้ยหรือหักง่ายกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะถูกต้องจริงแล้วผู้สูงอายุเนี่ยการออกกำลังกายก็ยังสำคัญนะคุณหมอเอมมี่บางคนแบบว่าโอ๊ยฉันแก่แล้วฉันไม่ออกแล้วเดี๋ยวไปล้มไปอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันช่วยป้องกันเรื่องของกระดูกพรุนในผู้สูงอายุที่เรากล่าวกันไปว่าเป็นโรคกระดูกพรุนที่จากการไม่ได้ใช้งานไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายใช่ไหมครับแต่ว่าการออกกำลังกายในผู้สูงอายุก็ต้องระวังเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกแตกหักได้ใช่ไหมฮะซึ่งหมอมีคำแนะนำว่าในผู้สูงอายุเนี่ยมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมอยู่3แบบด้วยกันอันดับแรกเลยคือการออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของหลอดเลือดและหัวใจอาจจะไปว่ายน้ำเดินในน้ำเดินแกว่งแขนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ2ก็คือการออกกำลังกายเพื่อเรื่องของการทรงตัวอาจจะเป็นในเรื่องของการทำไทเก๊กไทชิเต้นลีลาศก็ได้แล้วอันที่3ก็คือการออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อที่เรากำลังจะคุยกันเนาะเดี๋ยวนี้เรามีท่าบริหารมาสอนผู้สูงอายุนิดนึงนะเผื่ออยู่บ้านไม่มีอะไรทำว่างๆก็มาออกกำลังกายด้วยกันมี2ท่าก็คือท่าที่ช่วยในการช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อบริเวณเข่าแล้วก็ท่าที่2เป็นท่าที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันดีไหมครับคุณหมอเอมมี่ดีค่ะเชิญอาจารย์ก่อนเลยค่ะครับท่าแรกเลยนะครับก็คือท่าบริหารเอ็นกล้ามเนื้อรอบๆเข่าวิธีการก็คือเหยียดขาตรงนะครับกระดกข้อเท้าขึ้นนะครับเกรงเท้าเกรงขาใช่ไหมครับนับ 1-10 นับไปเลยนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยเอาลงครับก็คือทำขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆใช่สลับกันครับก็คือทำข้างละ20 ครั้งก็คือ 2-3 ครั้งต่อวันเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยว่างก็ทำเป็นท่าง่ายๆช่วยทำให้เอ็นกล้ามเนื้อรอบๆเข่าเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าเข่าเรามันมีอวัยวะพวกนี้อยู่ด้วยนะคะไม่ใช่เพียงแต่กระดูกเนาะง่ายไหมคะไม่ยากเลยเนาะไม่ยากค่ะอาจารย์แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะอาจารย์ถ้าหลายๆรอบหมั่นทำแล้วกันเพราะว่าอันนี้คือผู้สูงอายุจะไปออกกำลังอย่างอื่นมันก็อันตรายเนาะแต่อันนี้ก็คือง่ายมากๆเลยเนาะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะท่าที่2เป็นท่าการบริหารกล้ามเนื้อหลังคุณหมอมี่ก็คืองอศอกแบบนี้นะครับดันอกไปด้านหน้าแล้วก็ดันแขนไปด้านหลังดันศอกไปด้านหลังเนี่ยนะครับแล้วก็เกร็งนะนับ 1-10 เหมือนกันเนาะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็คลายครับง่ายไหมครับอันนี้ง่ายแต่ว่า4เซตจานก็คล้ายๆเข่าเลยก็คือ20 ครั้งก็ 2-3 ครั้งต่อวันหมั่นทำบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ยากเลยนะก็คือเป็นการกายบริหารเพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็
เอ็นรอบๆอวัยวะที่เป็นกระดูกต่าง 30% ของคนอายุ 35 ปี มักเริ่มเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อม แต่ถ้า 60 ปี 90% มักเจอปัญหานี้แทบเป็นทุกคนเลยมันเป็นเพราะอะไรอะคะจริงๆโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยจริงๆมันเจอในคนอายุเยอะใช่ไหมคะก็คืออายุ60-70ก็จะเริ่มมีความเสื่อมตามการใช้งานตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นแต่คุณหมอรู้ไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยเราพบโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆสาเหตุก็อาจจะมาจากการใช้ชีวิตของเรานะครับทำงานหนักยกของหนักก้มๆเงยๆนั่งนานยืนนานอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอุบัติเหตุน้ำหนักตัวที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมได้เหมือนกันแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับคุณหมอเอมมี่คุณหมอพอจะทราบไหมมันเป็นเรื่องของการบริโภคสักอย่างหนึ่งที่ทำให้หมอนรองกระดูกของเราเสื่อมได้เร็วมากขึ้นมันมีด้วยเหรอคะอาจารย์มีครับนั่นก็คือการสูบบุหรี่ครับการสูบบุหรี่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันสามารถทำให้เลือดไปเลี้ยงหมอนรองกระดูกได้ลดลงก็จะกระตุ้นแล้วก็เร่งความเสื่อมของหมอนรองกระดูกได้วันนี้หมอเลยมีโมเดลนะครับมาแนะนำมาพูดถึงเรื่องของหมอนรองกระดูกให้ฟังนะครับสีแดงๆนี้เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกครับซึ่งปกติหมอนรองกระดูกของเราเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับเพราะว่าเนื้อด้านในมันจะเป็นเหมือนเจลเป็นเยลลี่หน้าที่ของมันคล้ายๆชกรถฮะช่วยในเรื่องของช็อคอัพรถนะช่วยในเรื่องของการรับแรงกระแทกแรงที่กระทำต่อกระดูกสันหลังเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอนรองกระดูกมันเริ่มเสื่อมลงอะไรอย่างเงี้ยครับนะน้ำหนักมันก็จะเริ่มเทไปที่ตัวของกระดูกนะโดยเฉพาะกระดูกข้อต่อเล็กๆตรงนี้นะทำให้กระดูกข้อต่อของกระดูกสันหลังมีการอักเสบพออักเสบแล้วก็จะมีการปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพออักเสบไปเรื่อยๆอักเสบเรื้อรังอย่างเงี้ยครับมันก็จะเริ่มมีหินปูนมีแคลเซียมมาเกาะนะครับเพราะว่าพอหมอนรองกระดูกเราเสื่อมกระดูกสันหลังเริ่มเสื่อมต่างๆเนี่ยนะกระดูกสันหลังเราก็จะเริ่มเหมือนกันมันมีการสั่นคลอนนะฮะนะมันก็จะเริ่มมีการซุดตัวบ้างนะครับนะมีการโก่งงอคดอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วปัญหาที่เกิดบ่อยๆก็คือมันจะชอบไปกดทับกระดูกมันชอบไปกดทับเส้นประสาททำให้เกิดมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาปวดชาลงขาที่เราเป็นกันบ่อยๆดังนั้นจะเห็นว่าโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยมันนำมาซึ่งโรคกระดูกสันหลังเสื่อมได้และทำให้เราปวดหลังปวดเอวปวดชาร้าวลงขาที่เราเจอกันบ่อยๆใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราต้องมาดูแลตัวหมอนรองกระดูกของเราอย่างที่เรากล่าวไปก็คืออาจจะต้องระวังเรื่องของการยกของหนักก้มๆเงยๆนั่งนานยืนนานนะครับคุณหมอรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีท่าที่ทำให้เรามีการอักเสบของหมอนรองกระดูกเยอะที่สุดคือท่านั่งนะฮะนั่งนี่เหรอคะอาจารย์ใช่บางคนบอกว่ามันต้องไปยืนสิไปวิ่งจริงไม่ใช่นะการนั่งนานๆเหมือนเรานั่งทำงานเหมือนเราเป็นหมอใช่ไหมครับคุณหมอเราต้องระวังนะนั่งทั้งวันใช่นั่งทั้งวัน8 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะทำให้เกิดแรงกระแทกแล้วก็แรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกเยอะมากและทำให้สุดท้ายแล้วหมอนรองกระดูกเราก็จะปลิ้นเนาะเกิดการอักเสบนะแล้วสุดท้ายก็เสื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยก็แปลว่าการที่เราปวดหลังเนี่ยค่ะอาจารย์เกี่ยวข้องกับหมอนรองกระดูกแน่ๆเลยใช่ไหมคะก็ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกคือจริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าปวดหลังต้องเป็นกระดูกเสื่อมเท่านั้นแต่จริงๆแล้วต้นสายปลายเหตุมันอาจจะมาจากการอักเสบพวกนี้ก่อนเช่นแบบหมอนรองกระดูกอักเสบเนาะมันปลิ้นมันเคลื่อนมันกดทับเส้นประสาทอักเสบเรื้อรังมันก็เริ่มมีเนาะร่างกายเรามันฉลาดคุณหมอเอมมี่พอมันรู้ว่ามันมีการอักเสบนะมันเริ่มเสื่อมมันก็เริ่มมีการสร้างหินปูนแคลเซียมอย่าลืมว่าเรากินแคลเซียมเข้าไปแคลเซียมมันก็จะไปอยู่ที่กระดูกใช่ไหมแต่มันก็บางทีมันก็ไปหาที่มันแบบไปเกาะตรงไหนที่เริ่มเสื่อมมันก็ไปเกาะนะไปเกาะที่กระดูกสันหลังข้อเข่าอันนี้ก็เลยต้องระวังพิเศษเพราะว่าพอมันเสื่อมแล้วนะมันแก้ยากบางคนแบบโอ๊ยแก้กระดูกเรามีแคลเซียมหินปูนเยอะๆก็ฉีดยากินยาก็ไม่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะมันมีเริ่มของกระดูกงอกเกิดขึ้นนะแล้วก็กระดูกก็ไม่ค่อยแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั้นก็ต้องระวังแปลว่าอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะมันก็ต้องมีอาชีพยอดฮิตที่ทำให้ปวดกระดูกสันหลังง่ายสิคะอาจารย์โอ้จริงๆถ้าอย่างที่แถวชนบทหรือว่าแถวต่างจังหวัดก็คือเกษตรกรรมนี่แหละทำไร่ทำนาทำสวนหรือพวกที่เป็นกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยต้องแบกหามยกของหนักนั่นคือหมอมาจากต่างจังหวัดไงหมอก็เจอกับอาชีพเหล่านี้เยอะมากๆส่วนใหญ่ก็อาการเหมือนกันหมดปวดหลังปวดเอวชาล้าวลงแข้งลงขาอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเป็นอาการแบบ 80% เลยที่มาเจอหมอที่โรงพยาบาลครับหรือว่าถ้าเป็นอ
อาชีพในเมืองก็น่าจะเป็นอาชีพที่นั่งนานๆอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นชาวออฟฟิศชาวบัญชีแพทย์อย่างเราอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นว่าสมัยเนี้ยอย่างเอมี่เจอคนไข้เหมือนกัน30กว่ามาปวดหลังกันหมดละใช่ก็อย่างที่บอกแหละหมอนรองกระดูกเดี๋ยวนี้เป็นในคนอายุน้อยหลังๆมาหมอเจอแบบ30-40ก็เริ่มเป็นกันแล้วบางคนได้ผ่าตัดเลยนะคุณหมอเพราะมันปวดมากเพราะว่าอาการมันเหมือนคนแก่เลยปวดสะโพกร้าวลงขาบางคนก็ว่ายังไม่ทันแก่เลยแต่มีอาการเหมือนคนสูงอายุเลยนะก็ต้องระวังนะครับแล้วแปลว่าการที่เราจะป้องกันไม่ให้มันเป็นเนี่ยอาจารย์นอกจากที่แบบว่านั่งแล้วเป็นเยอะก็แปลว่าก็ต้องทำอิริยาบถอื่นอาจจะเดินบ้างนู่นบ้างดีบ้างแล้วมีอะไรอย่างอื่นที่เป็นทริคที่ป้องกันให้ได้ไหมคะจริงๆหมอจะสอนคนไข้หมอเสมอเวลาคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกนะหมอก็จะให้เขาเปลี่ยนอิริยาบถคืออย่าอยู่ในท่าเดิมนานๆอย่างเช่นแบบนั่งนานเกินไปยืนนานเกินไปให้เปลี่ยนท่าสมมติถ้ายืนสัก1 ชั่วโมงก็เปลี่ยนมานั่งสัก1 ชั่วโมงก็เปลี่ยนไปยืนหรือว่าถ้ามันปวดมากๆก็เปลี่ยนไปนอนนะคะแล้วก็ระวังอย่าก้มเหมือนก้มหลังโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้จะทำให้หมอนรองกระดูกเคลื่อนได้นะยกของหนักอย่างเงี้ยนะจะต้องค่อยๆนะครับค่อยๆทำแล้วก็อุบัติเหตุต่างๆด้วยก็ต้องระวังนะจริงๆมันก็มีหลายส่วนเนาะเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยเพราะอย่างที่เอมี่เจอค่ะอาจารย์ก็คือจะเป็นประมาณว่าแบบว่าคนไข้เนี่ยอยู่ๆก็วันดีคืนดีแหละไปยกของโอ้โหมาถึงก็ปวดหลังเลยใช่ฉับพลันเลย acute pain ก็แปลว่าอันเนี้ยมันจะต้องมีท่าในการยกของสิอาจารย์แบบว่าถ้าเราสมมติเราอยู่เนี่ยของอยู่เนี้ยไปก้มอย่างนี้ก็อาจจะไม่โอเคเลยไม่โอเคเลยนั้นท่าที่ถูกต้องเวลาคุณจะก้มไปยกของเนี่ยเราควรจะยกแบบไหนจริงๆแล้วต้องคือยกในแนวตรงเราต้องค่อยๆย่อเข่าก่อนเช่นคือส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำให้เขาแบบค่อยๆย่อเข่าแล้วก็เก็บของจากด้านข้างแล้วก็ค่อยยกตัวขึ้นคือหมายถึงว่าเราอย่าโค้งตัวอย่าโค้งหลังคือแบบมันก็ก้มไปปุ๊บก้มไม่ได้ต้องค่อยๆแบบย่อตัวให้กระดูกสันหลังอยู่ในแนวตรงเงี้ยให้มันอยู่ในแนวนี้ไม่ใช่ให้มันโค้งอย่างนี้เพราะมันจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนค่ะก็คือต้องใจเย็นๆนิดนึงใช่อันนี้ก็หมอก็จะสอนเสมอเพราะว่ามันสำคัญนะคุณหมอเพราะว่าถ้าไปก้มผิดถ้าไปโอ๊ยปวดมากก็อาจจะเนาะทรมานครับคราวนี้ค่ะอาจารย์นอกจากการปวดหลังแล้วค่ะอาจารย์มันมีอาการปวดอีกอันนึงที่แบบเป็นปวดยอดฮิตมากเลยก็คือการปวดเข่าคืออายุ30อะค่ะอาจารย์ก็เริ่มเข่าก๊อกแก๊กแล้วอายุยิ่งมากขึ้นก็ยิ่งปวดกว่าเดิมก็เลยอยากรู้ว่าอาการปวดเข่าเนี่ยมันปวดเพราะเราใช้งานเยอะมันก็เลยปวดหรือว่าปวดเพราะแบบเราอายุเยอะมันเลยเสื่อมมันมีอะไรยังไงบ้างไหมคะเพื่อจะอธิบายให้เห็นภาพวันนี้หมอมีโมเดลเข่ามาด้วยเหมือนกันมันมีหลายโมเดลใช่อันนี้ก็เป็นกระดูกข้อเข่าเราใช่ไหมครับนะจะเห็นว่าเข่าเราก็เป็นข้อต่อเนาะข้อต่อที่มีกระดูกอ่อนมีตัวของหมอนรองกระดูกสีฟ้าๆนี่คือตัวหมอนรองกระดูกเนาะแล้วก็เสริมความแข็งแรงด้วยตัวเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆรอบๆเข่าจะเห็นว่าการที่เราปวดเข่าเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมอย่างเดียวนะคุณหมอเอมี่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการบาดเจ็บของอวัยวะต่างๆเช่นหมอนรองกระดูกฉีกขาดเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆได้รับการบาดเจ็บนะถ้าเราแบบใช้งานเยอะอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยไม่ระมัดระวังมันก็อาจจะมีอาการปวดจากอวัยวะพวกนี้นะที่มันมีการ injury หรือว่าการบาดเจ็บขึ้นมาก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการปวดเข่าไม่ได้เท่ากับว่าเข่าเสื่อมนะมันอาจจะเนี่ยมีการอักเสบการบาดเจ็บเหล่านี้แล้วก็กระตุ้นให้สุดท้ายเกิดการเสื่อมขึ้นมาภายหลังเนี่ยครับคราวนี้ถ้าจากโมเดลค่ะอาจารย์ถ้าเป็นคนสูงวัยที่แพทย์ที่จะบอกว่าเป็น OA เนาะหรือ osteoarthritis เงี้ยค่ะส่วนใหญ่มันจะเสื่อมตรงไหนอะคะอาจารย์ส่วนใหญ่มันจะเสื่อมตรงผิวข้อคุณหมอเอมมี่คืออย่างที่หมอบอกถ้ามันมีการอักเสบหรือว่าอะไรต่างๆเกิดขึ้นที่ข้อเรานะไม่ว่าจะเป็นเอ็นกล้ามเนื้อเกิดการฉีกขาดอักเสบหรือเราเป็นโรคที่เกี่ยวกับที่เราคุยกันเกาต์รูมาตอยด์ทำให้ข้อเกิดการอักเสบบ่อยๆเนี่ยสุดท้ายการอักเสบหรือตัว inflammatory ต่างๆที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการเสื่อมของกระดูกผิวข้อซึ่งพวกนี้มันจะเป็นกลุ่มของคอลลาเจนหมดเลยพอมันก็คือคอลลาเจนหายไปมีแต่กระดูกบดกันกระดูกมันจะกลายเป็นความแบบเสื่อมมีกระดูกงอกมีหินปูนมีแคลเซียมมาเกาะเหมือนที่เราอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังเมื่อกี้อักเสบเยอะๆแคลเซียมหินปูนก็มาเกาะเพราะว่ามันต้องการแบบซ่อมเนาะซ่อมตำแหน่งที่มันเริ่มเสื่อมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะนำมาทำให้แบบคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมมันก็จะมีระยะเรื่อยๆระยะ1 2 3 4นะถ้าเป็นมากๆก็อาจจะมีแบบผิดรูปเนาะเข่าบวมเข่าโกงผิดรูปอะไรเงี้ยที่เราเห็นกันเป็นประจำในผู้สูงอายุใช่ไหมครับค่ะก็แปลว่าถ้าเอ็กซ์ไซส์เมื่อกี้
ที่เราโชว์มันสามารถช่วยได้สิอาจารย์ ก็นี่ไงแบบมันมีเอ็นกล้ามเนื้อถ้าเราบริหารเอ็นกล้ามเนื้อเข่าเนี่ยมันก็จะทำให้เข่าเราเนี่ยปวดน้อยลงเข่าแข็งแรงขึ้นเวลาไปเดินไปยืนมันก็จะมีความมั่นคงอะไรเงี้ยดังนั้นก็แนะนำว่าควรกายบริหารด้วยอย่าไปนั่งอยู่เฉยๆคนสูงอายุหลายๆคนเนาะอยู่บ้านก็นั่งดูทีวีนอนดูทีวีนะหาเวลาแบบมาทำเหมือนที่หมอสอนเนี่ยดีครับดีได้ประโยชน์ด้วยเนาะก็แปลว่าถ้าเราสูงอายุแล้วนอกจากควบคุมการกินควบคุมน้ำหนักตัวอะไรต่างๆแล้วการออกกำลังกายง่ายๆก็สำคัญหรือการเดินก็สำคัญเช่นเดียวกันสำคัญสำคัญมากๆด้วยครับคราวนี้อยากทราบอีกอันนึงค่ะอาจารย์คือนอกจากอาการเมื่อกี้ปวดหลังแล้วปวดเข่าแล้วค่ะอาจารย์คราวนี้ปวดเมื่อยตัวบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุเนี่ยชอบบอกโอ๊ยปวดเมื่อยหลังจังเลยปวดแขนจังเลยปวดทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สบายเลยก็เลยต้องชอบไปนวดคราวนี้ก็เลยอยากบอกว่าถ้าการปวดเมื่อยเนื้อตัวแบบนี้ค่ะแล้วจำเป็นจะต้องนวดมากขนาดนั้นไหมอาจารย์หรือว่ามันมีอะไรอย่างอื่นที่ช่วยได้ไหมจริงๆการนวดมันก็เหมาะกับบางรายบางกรณีนะคุณหมอเอมมี่ต้องระวังนะคือถ้าเราปวดเมื่อยตามร่างกายปวดจากการใช้งานเงี้ยนั่งนานยืนนานเนาะแบบปวดบ่าปวดไหล่เกร็งบ่าเกร็งไหล่เงี้ยถ้าเราไปนวดอันนี้อาจจะช่วยเพราะมันเป็นการปวดทั่วไปนะนวดบรรเทาได้กินยาแล้วก็หายพักแล้วก็ดีขึ้นแต่บางคนมันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันเป็นปวดที่ผิดปกติมากๆเลยบางคนปวดเรื้อรังนะ 2-3 สัปดาห์ยังไม่ดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับบางคนแบบมีอาการอักเสบบวมแดงร้อนตำแหน่งที่ปวดด้วยใช่ไหมฮะนะบางคนก็ชาเนาะอ่อนแรงเลยอย่างเงี้ยล้าวลงขาเนี่ยคือการปวดที่ผิดปกตินะครับอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนาะหลายคนนะบางทีมาหาหมอแบบโอ้ยปวดเข่าแล้วก็ไปนวดเงี้ยคุณหมอมีกลายเป็นว่าไม่ที่บวมปวดมากกว่าเดิมนะตรวจไปตรวจมาเอ้าเป็นเกาไปนวดก็ไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะหมอก็ต้องรักษาแบบบางทีก็อาจจะต้องเจาะระบายน้ำไขข้อนะฉีดยาเข้าข้อฉีดยาลดอาการปวดอะไรเงี้ยครับให้ยาไปทานที่ตรงจุดดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าการนวดเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกรายแล้วบางคนแบบปวดก็ต้องนวดปวดก็ต้องนวดส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดแบบนี้นะผู้สูงอายุหลายคนแบบปวดปุ๊บนวดปั๊บอะไรเงี้ยกลับมาทีไม่เห็นดีขึ้นเลยปวดเยอะกว่าเดิมดีแค่เฉพาะตอนไปนวดเนาะนะวัน2 วันก็กลับมาปวดอีกอย่างเงี้ยต้องระวังเหมือนที่เห็นในข่าวเวลาที่แบบอะไรนะไปนวดต้นคอใช่ไหมคุณหมอมี่ใช่เห็นที่ในข่าวค่ะอาจารย์ก็คือเขาบอกว่าเขาเริ่มปวดต้นคอแล้วก็ไปนวดเสร็จแล้วไปนวดเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็แบบว่าอะไรนะคือแบบว่าหันคอไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบว่าอาการไม่ดีเลยขยับตัวไม่ได้เลยปรากฏว่าไปตรวจสาเหตุที่แท้จริงก็คือติดเชื้อในไขสันหลังไม่ได้บอกว่าแบบเมื่อยธรรมดาก็เลยอยากจะบอกว่าบางทีอาการเราปวดเมื่อยถ้าปวดเมื่อยปกติมันนวดแล้วมันควรจะหายแต่ถ้ามันนวดแล้วมันไม่หายมันควรจะแบบไปพบแพทย์ก่อนหรืออะไรก่อนเพื่อจะหาความผิดปกติให้เจอถูกต้องหรืออีกอันนึงที่กังวลนะคะอาจารย์ก็คือบางทีเรารู้อยู่แล้วว่าคนสูงวัยกระดูกค่อนข้างบางเนาะแล้วบางทีไปนวดมันแบบโอ้โหมันแรงมากแบบชอบเค้นเค้นเส้นกดแบบให้มันลึกๆอย่างเงี้ยใช้ศอกเงี้ยเราเคยเจอเหมือนกันว่ากระดูกหักก็มีหมอเคยเจอเหมือนกันใช่ไหมคะก็เลยแบบอยากจะบอกว่าถ้านวดนวดได้แต่อยากให้นวดเหมือนกับผ่อนคลายเนาะแล้วก็ให้มันรู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยไม่ต้องแรงมากอะไรมากเพราะบางทีมันจะช้ำแล้วก็ทำให้เป็นห่อเลือดแล้วก็กระดูกอาจจะหักได้ถ้าสำหรับคนกระดูกพรุนอยู่แล้วจริงๆถ้าเราปวดเมื่อยทั่วไปการนวดแบบเป็นการช่วยเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดลดการอักเสบได้เหมือนกันเนาะนวดพร้อมกับทานวดเบาๆเนี่ยไม่ต้องไปออกแรงเยอะใช้ศอกใช้บางคนหมอเคยเจอนะเหยียบหลังโหดมากทางเหนือเขาทำกันเยอะนะแบบปวดหลังแบบไปทำนาทำไร่มากลับมาบ้านให้ลูกหลานเหยียบเงี้ยกลายเป็นอะไรกระดูกสันหลังเคลื่อนหมอนรองกระดูกเคลื่อนต้องระวังก็แปลว่าถ้าจะนวดนวดได้แต่ต้องนวดกับผู้เชี่ยวชาญเนาะอาจารย์เนาะไม่ใช่นวดกับใครก็ไม่รู้แล้วก็2ต้องสังเกตอาการหน่อยว่าอาการที่คุณไปนวดเนี่ยมันหนักหรือว่ามันดีขึ้นผิดปกติหรือเปล่ามันเป็นการปวดที่ผิดปกติไหมถ้าผิดปกติก็ควรจะไปพบแพทย์ดีกว่าถูกต้องเช่นนวดแล้วไม่หายเลยหรือนวดแล้วหนักกว่าเดิมเนี่ยควรจะไปพบแพทย์ใช่แล้วก็ต้องรีบไปด้วยนะอย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังเพราะมันหายยากอยากจะพูดเกี่ยวกับตัวอย่างเคสนิดนึงค่ะคือถ้ามีเคสว่าเป็นคุณยายเนี่ยบ่นโอ๊ยปวดเข่าจังเลยเราจะช่วยคุณยายอะไรยังไงได้บ้างคะอาจารย์ถ้าปวดเข่าเยอะๆเนี่ยจนเดินไม่ได้หมอเคยเจอเคสล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจอเคสเนาะมีคุณยายวัยประมาณ70 ปีครับคุณหมอเอมมี่แกอยู่บ้านเพียงลำพังก็คือลูกอยู่ต่างจังหวัดเพราะในพื้นที่ชนบทส่วนใหญ่คนสูงอายุจะอยู่ลำพังเนาะเพราะว่าลูกต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนานๆโทรมาที่นานๆมาหาที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ลูกได้กลับบ้านเนาะนานๆกลับบ้านมาเจอว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ดูยายดูแบบดูเครียดเนาะสอบถามก็บอกว่าโอ๊ยปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหลังปวดเข่าอะไรเงี้ยบางทีก็แบบปวดจนร้องไห้นอนร้องไห้ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับไม่กล้าบอกลูกเกรงใจลูกอะไรเงี้ยก็ไปซื้อยาตามแถวร้านแถวบ้านอะไรเงี้ยไปมากินแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยลูกก็เลยว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วดูแม่เครียดก็เลยเอามาตรวจที่โรงพยาบาลนะเบื้องต้นเราก็ตรวจร่างกายเอ็กซเรย์เจาะเลือดดูอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็ได้เจอปัญหาหลายๆส่วนด้วยกันส่วนแรกเลยก็คือยายเป็นโรคกระดูกทับเส้นกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วก็มีการอักเสบของข้อเข่าเสื่อมด้วยนะครับนะเราก็ได้แบบทำการรักษานั่นแหละคุณหมอมีเจาะเข่าเจาะน้ำในเข่าออกมาฉีดยาแก้ปวดบรรเทานะแต่สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอในคนสูงอายุคนนี้นะก็คือความเครียดฮะความเครียดคุณยายดูมีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องโรคแล้วก็เรื่องแบบที่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยค่ะซึ่งตรงนี้เราได้พูดคุยกับลูกเอาลูกมาคุยด้วยกันบอกว่าอยากให้ช่วยดูแลเอาใจใส่หรือว่าแบบโทรมาบ่อยๆมาหาบ่อยๆหรือว่าหาคนมาดูแลหน่อยเพราะว่าแกอยู่ลำพังเนาะยิ่งแบบอยู่ลำพังก็อย่างที่เราคุยกันสูงอายุก็เสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยเราก็เลยแบบนะแจ้งลูกตรงนี้ด้วยจะเห็นว่าแบบนะเราก็ดูหลายๆเรื่องของคนไข้เคสนี้นะครับนะพอเราแก้หลายๆเรื่องแล้วก็ติดตาม follow up สักประมาณเดือนนึงเงี้ยโอ้โหยายดูยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นใช่ลูกดูแบบแฮปปี้ขึ้นนะแล้วก็ถามว่าทำอะไรมาบ้างแกบอกว่าแล้วก็นะทำตามที่คุณหมอบอกก็คือเรื่องโรคก็ให้ยาทานตามอาการนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็เรื่องจิตใจก็โทรมาบ่อยๆแล้วก็แนะนำให้ญาติแถวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเงี้ยมาช่วยดูแลให้ครับแล้วก็ในเรื่องของการสิ่งแวดล้อมที่บ้านแกก็ดูแลตรงเนี้ยคือมีที่เราแนะนำให้แบบระวังเรื่องลมนะต้องมีราวจับในห้องน้ำพื้นในห้องน้ำอะไรเงี้ยแกก็ไปจัดเตรียมสถานที่ละดูสิ่งแวดล้อมที่บ้านอะไรเงี้ยนะจะเห็นว่าการรักษาคนไข้1คนมันก็ต้องดูหลายๆเรื่องนะอันนี้คือมันเป็นหลายๆมิตินะคุณหมอเอมมี่เพราะว่าบางทีเราคิดว่าการที่คนเราเจ็บป่วยมันแค่เรื่องร่างกายใช่แต่จริงๆมันไม่ใช่มันอาจจะเป็นเรื่องของร่างกายบวกจิตใจบวกสังคมสิ่งแวดล้อมบวกอะไรหลายๆอย่างนะการรักษาแบบนี้เขาเรียกว่าการรักษาแบบโฮลิสติกก็คือการรักษาแบบองค์รวมดูหลายๆมิติของคนไข้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่หมอทำเป็นประจำก็คือหมอจะดูทั้ง disease ตัวของโรคว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูเรื่องของจิตใจดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมรวมถึงจิตวิญญาณด้วยนะไปกันถึงจิตวิญญาณโอ้ภาคเหนือต้องดูนะจิตวิญญาณบางคนแบบชาวเขาชาวดอยอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินเวลาที่แบบว่าโอ้ปวดแล้วต้องไปแบบทำพิธีกรรมต่างๆแล้วร่างทรงนู่นนี่นั่นจริงๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของ spiritual แล้วมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณซึ่งเราไปบอกโอ๊ยอย่าไปทำอย่างนั้นไม่ได้มันไม่ได้นะเพราะว่าเนาะบางทีมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เขาเนาะถ่ายทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องจิตใจแบบนึงนะคุณหมอเอมมี่ก็แปลว่านอกจากจะต้องดูแลร่างกายแล้วจิตใจก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกันสำคัญมากไม่งั้นก็คืออาจจะร่างกายดีขึ้นใจไม่ดีขึ้นก็ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นโรคทางร่างกายก็ได้นะคุณหมอเอมมี่จริงๆอ่ะการที่เขาเจ็บป่วยแบบเขาเครียดเขาวิตกกังวลต่างๆมันทำให้เราเป็นโรคทางร่างกายตามมานะบางทีบางคนแบบเครียดจนนอนไม่หลับก็อ่อนเพลียเนาะเบื่ออาหารกินไม่ได้นู่นนี่นั่นเห็นไหมสุดท้ายมันส่งผลไปด้วยกันหมดเลยเป็นภาพรวมเนาะดังนั้นอย่าไปคิดแต่ว่าเรื่องบางคนน่ะดูคนไข้ยิ่งปัจจุบันนะหมอหลายๆคนก็จะดูคนไข้เป็นอวัยวะเป็นสัดส่วนไปเป็นเจ็บเข่าก็ดูแต่เข่าไปเจ็บมีปัญหาเรื่องตาก็ดูแต่ตาอะไรอย่างเงี้ยดูแต่เป็นส่วนๆเป็นอวัยวะอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไม่ได้ดูเป็นภาพรวมจริงๆอ่ะเราดูคนไข้เราต้องดูแบบทั้งหมดของเขามันดูเวอร์นะแต่ว่ามันสำคัญมากๆเลยครับไม่งั้นมันก็อาจจะแก้ปัญหาให้คนไข้ไม่ได้ใช่จริงๆก็เข้าใจคนไข้หลายคนอาจารย์อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าคุณยายมาเนี่ยก็คือปัญหาปวดหลายอย่างเลยในชีวิตจริงเราก็เจอคนไข้เหมือนกันว่าคนไข้เนี่ยอาจจะแบบปวดแบบแน่นตรงหน้าอกปวดตรงอะไรตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าปวดหัวใจปวดปอดหรือปวดอะไรหรือปวดหัวด้วยปวดหูด้วยก็ไม่รู้ว่าจะไปหาแบบผู้เชี่ยวชาญทางไหนเพราะว่ามันอธิบายไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีมันหลายจุดเกินจนกระทั่งแบบกังวลว่าฉันต้องไปหาใครดีคราวนี้อย่างอาจารย์เนี่ยถ้าเป็นฐานะในผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนไข้ประมาณเนี้ยเราควรจะ
แนะนำคนไข้ยังไงว่าควรจะเริ่มต้นยังไงดีอะค่ะในงานของหมอจะทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพด้วยนะหมอเคยเจอเคสหนึ่งนะเป็นเคสผู้สูงอายุนี่แหละเจอบ่อยมากเลยนะมาด้วยเรื่องปวดเข่าแล้วเข่าผิดรูปนะบอกว่าโอ้เป็นเรื้อรังไปหาหมอมาหลายที่เลยช้อปปิ้งด็อกเตอร์มาก็ไม่ดีขึ้นเลยนะพอมาเจอหมอก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดซักประวัตินู่นนี่นั่นเราก็เจอว่าโอ้คุณยายเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องเท้าเหมือนเท้าเขาเหมือนเท้าล้มอะเหมือนแบบข้อเท้ามันบิดเข้าด้านในเราก็ได้คุยกับคนไข้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ปวดเข่านะมันไม่ได้มาจากข้อเข่าโดยตรงนะมันมาจากเท้าของเราที่ผิดปกติเนาะจริงๆแล้วพวกเท้าล้มเท้าแบนอะไรอย่างเงี้ยมีผลต่อข้อเข่านะมันเกี่ยวกับเรื่องของการทรงตัวเนาะเราก็เลยแบบแนะนำคนไข้ให้รักษาให้ตรงจุดแล้วก็ส่งต่อให้กับทีมแพทย์เฉพาะทางด้านอื่นๆจะเห็นว่าเบื้องต้นเราก็จะดูแบบองค์รวมดูภาพรวมดูทั้งร่างกายดูจิตใจความเครียดความวิตกกังวลดูต่างๆแล้วก็ทำงานร่วมกับคุณหมอท่านอื่นๆทีมสหสาขาวิชาชีพท่านอื่นๆด้วยเพื่อให้การรักษาคนไข้มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้คนไข้รักษาได้ทำการรักษาอย่างตรงจุดครับก็อย่างแปลว่าอย่างเคสนี้ก็คืออาจารย์ก็ต้องส่งคนไข้ไปให้ดูเรื่องเท้าใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ต้องแก้ปัญหาตรงเท้าก็ส่งไปหาคุณหมอออโถคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องกระดูกทำให้แก้ไขตรงจุดนี้เขาจะได้แบบหายจากอาการปวดเข่าที่เป็นเรื้อรังสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องจิตใจเราก็ประเมินไปว่าปวดจนเครียดไหมปวดจนรบกวนชีวิตประจำวันมากมายแล้วก็คนในครอบครัวของเขาล่ะแคร์กิฟเวอร์คนดูแลมีปัญหาไหมมีใครวิตกกังวลที่ว่ายายเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าเครียดตามเตรียมคุณยายไปอีกใช่เพราะคนดูแลก็เครียดนะคุณหมอมีบางทีแบบนะเห็นคนที่เรารักเจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะมันก็มีผลกระทบต่อจิตใจของเราเหมือนกันค่ะก็แปลว่าจริงๆแล้วถ้าเราเจอคนไข้คนหนึ่งเนี่ยก็คืออาจารย์ก็คืออาจจะสอบถามพูดคุยกับคนไข้ก่อนซึ่งเวลาพูดคุยนี่ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์ต้องเทคไทม์นิดนึงจริงๆการเทคไทม์จริงๆตั้งแต่วิสิตแรกอาจจะยังแบบไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคุณหมอมีบางทีมันต้องครั้งที่2ครั้งที่3เพราะว่าการที่คนไข้จะเปิดใจกับเราหรือบอกอะไรให้หมดกับเราเนี่ยบางทีต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจใช่ไว้วางใจเราอย่างเงี้ยครับถ้าเขาไว้วางใจเราเขาก็จะบอกสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเขามีอาการอย่างแบบนั้นแบบนี้มาแล้วทำให้เราได้รับการรักษาหรือว่าแก้ไขเขาให้ตรงจุดเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือในการรักษามันก็เหมือนเราตบมือข้างเดียวหมอทำอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่สุดท้ายแล้วต้องอาศัยความร่วมมือจากตัวคนไข้ด้วยทำให้การรักษาเรามีประสิทธิภาพแล้วก็รักษาได้ตรงจุดแล้วก็หายด้วยก็คือประเด็นคือเราก็ต้องรับฟังคนไข้เทคไทม์กับคนใช้เวลากับคนไข้นิดนึงเพื่อที่จะบอกว่าค่อยๆแงะออกมาว่าปัญหาคุณคืออะไรถูกไหมคะแล้วก็มาค่อยมาประมวลว่าอาจจะต้องส่งไปผู้เชี่ยวชาญด้านไหนไหมหรือว่าเราสามารถช่วยคนไข้ได้เองหรือว่ามีปัญหาตรงจุดไหนบ้างเราก็ต้องลิสต์มาว่ามันมีตรงไหนที่เราต้องแก้ไปพร้อมๆกันครับผมก็แปลว่าจริงๆแล้วการดูแลรักษาคนไข้คนหนึ่งอะค่ะอาจารย์มันใช้หลายความรู้เนาะแล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญอาจจะต้องมีหลายมิติคนเรามันมีหลายมิติคุณหมอเอมมี่มันไม่ใช่มิติด้านเดียวเนาะมีหลายๆส่วนหลายๆอย่างที่เราต้องดูไปพร้อมๆกันร่างกายและจิตใจเนาะคราวนี้อย่างเมื่อกี้ค่ะอาจารย์ที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องเคสก็คือพูดเรื่องปัญหาจิตใจและร่างกายเนาะเราก็พบว่าถ้าคนไข้เนี่ยอยู่คนเดียวจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์การอัตราการเสียชีวิตได้ถึง 14% เราเลยจำเป็นที่อาจจะต้องพูดคุยกับคนไข้เทคไทม์คนไข้เข้าใจว่าคนไข้มีปัญหาอะไรเพื่อที่ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีคนคอยช่วยเขาคราวนี้ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยประชากรยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องเทคแคร์คนไข้มากขึ้นแล้วทางแพทย์อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถช่วยเหลือแล้วก็ดูแลคนไข้ที่เป็นองค์รวมโดยเฉพาะด้านจิตใจได้ยังไงบ้างอะคะใช่ครับคุณหมอมีเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เรากล่าวไปเมื่อกี้ว่าคือจิตใจมีผลต่อร่างกายมีผลต่อการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายสูงมากๆเลยใช่ไหมครับจากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตนะครับเขารายงานมาว่าผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงมากๆเลยนะครับนะในประชากร 100,000 คนเราพบผู้สูงอายุที่ฆ่าตัวตายสูงถึง10ท่านโอ้10คนเลยจาก 100,000 คนยิ่งถ้าอย่างต่างจังหวัดจะสูงมากเลยคุณหมอมีอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงเลยนะก่อนที่จะมาออกรายการนี้อันนี้คือขอเล่านิดนึงเนาะคือหมอเพิ่งไปชันสูตรศพผู้สูงอายุคนหนึ่งมานะคะเป็นวัยราวประมาณ70นิดๆนี่แหละครับนะสาเหตุนะจริงเขาอยู่บ้านกับลูกหลานนะแต่ว่าไม่ได้อยู่กับลูก
ไม่ใช่อยู่กับหลานแต่ไม่ได้อยู่กับลูกนะครับสาเหตุที่เราถามคนใกล้ชิดก็บอกว่าเขามีเหมือนกับน้อยใจคือลูกอยู่ต่างจังหวัดหนึ่งท่านแล้วก็อีกคนเนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศแต่ไม่ค่อยโทรหาเลยนะคุณลุงน่ะดูภายนอกก็ดูปกติหมดเลยนะแบบเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแต่สุดท้ายก็คือคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยครับจะเห็นว่าในต่างจังหวัดน่ะผู้สูงอายุเนี่ยเขาถูกปล่อยให้อยู่ลำพังโดดเดี่ยวเยอะมากแล้ววัยนี้เป็นวัยที่แบบมีภาวะเรื่องของซึมเศร้ากันเยอะมากๆเลยดังนั้นนะต้องระวังนะครับอย่าให้ผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพังนะต้องแบบมีแบบพูดคุยให้ความใส่ใจอย่างเงี้ยหรือหากิจกรรมทำก็ได้คุณหมอน่าจะแบบต้องหาอะไรให้เขาทำหน่อยนะอาจจะเป็นชมรมผู้สูงอายุก็ได้ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเขาได้พูดคุยกับคนวัยเดียวกันอะไรเงี้ยวัยบั้นปลายชีวิตเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะเข้าใจกันแล้วก็จะแบบทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาที่เหลืออยู่ก็ยังมีคุณค่าและมีคนสนใจใส่ใจในตัวเขาอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าปล่อยปละละเลยเรื่องตรงนี้เพราะสุขภาพใจเนี่ยจริงๆมันไม่ได้รักษาด้วยการใช้ยาละหายนะครับมันอยู่ที่เรื่องของการดูแลเอาใจใส่ความสัมพันธ์ความรักของคนใกล้ชิดคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยและผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีความเปราะบางทางด้านอารมณ์สูงมากๆเลยเนาะขี้น้อยใจ ขี้น้อยใจอันนี้คือเป็นเรื่องจริงเลยนะแล้วก็ทำตัวเริ่มเหมือนเด็กมากขึ้นด้วยนั่นก็แปลว่านอกจากที่เขาบอกว่าอันหนึ่งก็คือไม่ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่คนเดียวเนาะอาจารย์เนาะควรจะมีคนมาคอยดูแลบ้างหรืออาจจะมาเข้าสมาคมอะไรอย่างงี้บ้างหากิจกรรมให้เขาหากิจกรรมทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้อย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ว่าผู้สูงอายุบางคนเนี่ยค่ะอาจจะมีอารมณ์เนี่ยที่เริ่มเปลี่ยนไปสมัยก่อนเหมือนกับว่าถ้าเป็นคุณพ่อที่บ้านถูกไหมคะอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวแต่พออายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยเริ่ม 60-70 แล้วเนี่ยบทบาทมันเริ่มเปลี่ยนแล้วคราวนี้เขาก็อาจจะไม่ต้องแบบว่าเทคแคร์หรือว่าต้องมีเขาเรียกต้องทำงานทุกวันแล้วอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเริ่มมีอาการน้อยใจขี้หลงขี้ลืมเหมือนเป็นเด็กอาจารย์เหมือนหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกใจเราจะสามารถดูแลอย่างเงี้ยค่ะช่วยเรื่องอารมณ์ต่างๆพาร์ทนี้ยังไงได้บ้างจริงๆพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมานะคุณเอมมี่เราต้องดูดีๆนะว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาแบบความหงุดหงิดความแบบนู่นนี่นั่นทำตัวเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีอะไรซ่อนอยู่ต้องดูดีๆนะคุณหมอมีจริงๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจที่แบบไม่สามารถพูดออกมาได้อาจจะน้อยใจอาจจะแบบมีอาการเครียดอะไรต่างๆหรือเปล่าบางทีลูกหลานอาจจะคิดว่าโอ๊ยแก่แล้วคงไม่คิดอะไรหรอกเนาะวัยโอ๊ยแก่มาละวัยแบบนี้ไม่ควรจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเหมือนที่เราบอกกันเมื่อกี้วัยนี้ควรจะเป็นวัยที่มีความสุขที่สุดไม่ใช่นะแต่ถ้าแบบโดนปล่อยปละละเลยลูกหลานไม่ใส่ใจลูกหลานแบบไม่ถามไถ่ไม่พูดคุยอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเครียดวิตกกังวลซึมเศร้าท้อแท้สิ้นหวังนะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าน้อยลงเหมือนที่คุณหมอไม่บอกว่าพอแบบบทบาทมันลดลงแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีคุณค่าเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเนี่ยหมอก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะว่านะอยากให้นะครับทุกๆคนนะใครที่ตอนนี้ที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอยู่นะครับอยากให้ใส่ใจดูแลเรื่องจิตใจในผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านด้วยหลายคนอยู่ต่างจังหวัดเนาะลืมไปทำแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้โทรกลับไปหาหน่อยสบายดีไหมนะคุณพ่อคุณแม่สวัสดีวันจันทร์วันอังคารตอบเขาหน่อยไม่ใช่ส่งไปเรื่อยๆส่งอย่าให้สายเกินแก้นะครับบางทีเขาอาจจะไม่มีวันส่งสติกเกอร์แบบนั้นมาหาเราอีกแล้วก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วก็คือเขาอาจจะไม่ได้อยากต้องการรักษาโรคทางกายให้หายแต่แค่อยากให้รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีความสำคัญในสายตาของเราอยู่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่หมออยากจะพูดให้คุณหมอนะครับแลกเปลี่ยนกับคุณหมอครับผมก็แปลว่าการเทคแคร์เอาใส่ใจต่างๆเนี่ยคือสำคัญมากหรือว่าอาจจะหากิจกรรมอะไรบางอย่างให้เขาทำเพื่อให้เขารู้สึกว่ามีคุณค่าเนาะอาจารย์เนาะก็จะได้แบบว่าไม่ต้องคิดเยอะฟุ้งซ่านไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้องหน่อยใจใช่สำคัญมากๆเลยเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแก่ทุกคนแก่อย่างไรให้มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแก่ยังไงไม่ให้เปื่อยใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ก็ต้องดูแลตั้งแต่วันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เหมือนที่เราคุยกันมาตั้งแต่ข้างต้นมาตั้งแต่แรกๆเนาะครับและนี่คือ Dr. Talks Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ